พายุเข้าครับหน้าตอนนี้อยู่ที่บ้านหนองซิมใหญ่อำเภอห้วยทับทันครับผู้รับเหมารายใหญ่คิดดูครับหลังคาพังหมดแล้วครับจะขนาดไหนครับบอลซื้อไปเนี่ยเดี๋ยวรถคุณแดนไปเอาครับจะทำย่านรถไหลครับไปใส่เกียร์ไว้วันมาสั่นกาแฟรถเลยรอโอ้จะคิดว่าน่าสนใจยังหนูเนาะพังแล้วพังแล้วดัดเดียวกันเนาะครับมันลุงน้องครับลุงน้องมือใส่มือขวาครับลมแรงจริงๆตอนนี้ก็น่าจะประมาณเวลาอยู่ประมาณสัก4 โมงเย็นนะครับบ่ายสอง ณตอนนี้บ่ายสองมาทำอะไรครับนี่มาหาสาวเหรอไม่ครับมาเบิ่งรถจบครับมาเบิ่งรถจบนี่มาทำอะไรครับมาเป็นเพื่อนครับเอามีเด็กอยู่บ้านซิมใหญ่ไหมครับไม่มีก็เอาไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้วนี่น้องมือใส่มือขวาครับมีอยู่ครับจะพูดออกกล้องไม่ได้เอาเลยครับเด็กที่จะดูนะครับใครที่เป็นแฟนของคนนี้ก็กรุณาตามมาที่บ้านซิมใหญ่ด้วยถูกยาอยู่ครับบอลหนองจังว่าไงคิดถึงบ้านไหมครับบอลหนองจังไม่เท่าไหร่ครับมาแล้วฝนไม่มีแฟนไม่คิดถึงหรอกตอนนี้ตกแล้วนะครับฝนแต่ตัวแกเห็นกับเบิ้งในเด้อตัวแกลุงร้องอยากเมื่อบานแล้วเป็นงานบ่ได้ดอกโอ้บ่ได้ผมเคยฟังเพลงของงานโอ้ถ้าเราไม่ออกมาจากนั้นนะโดนโอ้ตายเดี๋ยวโอ้ใครบรรยากาศลุกเดี๋ยวเถียงนาตัวนี้จะอยู่ไหมจะอยู่รอดคืนนี้ไหมครับเถียงนานี้จะอยู่รอดคืนนี้ไหมนะครับพอกันแค่นี้ครับติดตามต่อคลิปหน้านะครับ